บินมาแล้วอ่ะเขาเบิ่งจนเบื่อแล้วเรื่องของอะไรเนี่ยการบินไทยใช่ไหมใช่เอาการบินไทยอย่างเดียวเหรอสมายแอร์อีโคเมื่อกี้ลำใหญ่นะลำใหญ่ดิ